สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะคะครัวอิ่มพุงกลางก็มีข่าวสารตัวเลขสวยๆมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะสดๆร้อนๆเลขเจ้าพายุงวดวันที่1สิงหาคม2562นะคะถ้าท่านใดไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะก็หนุ่มเจ้าพายุได้ออกมาโพสต์ภาพพร้อมระบุข้อความว่าว่างๆเลยหาตัวเลขมาให้พวกท่านจับดูว่าท่านจะจับแม่นไหมจับดีๆมี3ตัวนะครับก็ได้โพสต์ภาพพร้อมตัวเลขนะคะก็จะเป็นงวดวันที่1เดือน8 62นะคะก็จะมีเลขอยู่6ตัวนะคะคือแถวบนก็คือ2 3 6 5 7 9นะคะก็จะสลับสับเปลี่ยนกันทะแยงไปทะแยงมาอะไรประมาณนี้นะคะอยู่ที่ดวงนะคะดวงใครดวงมันนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะการลงทุนมีความเสี่ยงสูงอย่าลืมซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะครัวอิ่มพุงกลางก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงเฮงปังปังกันทุกคนนะคะถูกรางวัลใหญ่ๆกันทุกคนนะคะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณตรงนี้นะคะดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะและท่านก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครกดกระดิ่งด้วยนะคะขอบพระคุณมากนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ